ทุกขวดทุกปวดทุกเพลงกับฮันเตอร์วีซีน้ำเยอะเลยไม่กัดอีกกัดนะครับนะครับเอาตายเลยครับตัวนี้เอาตายเลยเอาตายเลยทีนี้เตอร์ V4 ครับผมกัดเท่าลกกัดกระชากดีนะกดฟีสปูนทันดีนะเอกกัดเท่าลกทันเป็นปลาช่อนนะครับผมกัดฮันเตอร์ V4 ตัวนี้เป็นสีดำตัวเบ็ด1 โอครับหมายบัวครับค่อยๆเคาะเพราะถ้าเกิดเราลากเร็วปลามันจะกัดไม่ทันอันนี้ผมคิดเองนะลองไปใช้ดูเยี่ยมครับผมฮันเตอร์ V4 มี V4 ไม่มีแห้วเยี่ยม